จริญธรรมยามเช้าสาธุกลับมาพบกันในเวลาเช้ากลับมาพบกันเช่นเคยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยก็ดีนะทดสอบสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยโอเคไหมโอเคเนาะทดสอบสัญญาณภาพสัญญาณเสียงสักหน่อยโอเคไหมโอเคเนาะเอาเรื่องอะไรดีล่ะฟังเรื่องความกตัญญูครับอาจารย์ครับความกตัญญูความกตัญญูเนี่ยเป็นรากหรือเป็นฐานของคนความกตัญญูกตเวทีคือการที่เรารู้จักสิ่งที่เกื้อกูลชีวิตนะ ความกตัญญูเนี่ยคือเรารู้จักสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตตนคนที่รู้จักได้ด้วยตนเองว่าอะไรคือสิ่งที่เกื้อกูลต่อประโยชน์ในการพัฒนาชีวิตของตนเองเราก็จะรู้ว่าสิ่งนั้นเรียกว่าคุณนะอะไรที่บั่นทอนความสามารถสิ่งนั้นเรียกว่าโทษคือเราจะต้องรู้ได้ด้วยตนเองมันเป็นเรื่องของปัญญานะเรื่องของปัญญาล้วนๆเลยที่เป็นรากฐานในการพัฒนาศักยภาพของตนเองนะเรื่องของสติปัญญาที่รู้ได้ด้วยตนเองว่าอะไรเป็นคุณนะที่เกื้อกูลให้ชีวิตเราเติบโตขึ้นมาได้นะอะไรเป็นโทษนะนี่เรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาศักยภาพของชีวิตนะมาเด็กแก๊งเตอร์มากันครบทีมเลยตอนนี้1 2 3 4 5 6มีอีกหนึ่งนอนอยู่ยังไม่ตื่น เด็กแก๊งเตอร์นะมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องของฐานพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านจะสอนสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดนะพระเจ้าท่านจะสอนสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเรียกว่าปฏิสังขายโยการพิจารณาให้แยบคายนะถึงอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยทำไมถึงต้องพิจารณาให้แยบคายเราจะได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกื้อกูลประโยชน์ให้เราดำรงอยู่ได้การดำรงอยู่ได้เนี่ยก็อาศัยการพึ่งพาอาศัยสิ่งเหล่านี้ถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้มันอาศัยอยู่ไม่ได้มันอยู่ไม่ได้นะเหตุแห่งการที่ได้มาสิ่งเหล่านี้อีกมันมีเขาเรียกว่ามันมีเหตุนะสิ่งที่เกื้อกูลสิ่งเหล่านี้ถ้าคนศึกษาลึกเข้าไปก็จะไปเห็นสิ่งที่จะเกื้อกูลชีวิตของเรานะลึกขึ้นชัดขึ้นลึกขึ้นมันก็จะเขาเรียกว่าต้องเห็นได้ด้วยตนเองต้องเห็นได้ด้วยตนเองเป็นสติปัญญาที่เราพึงรู้จักสิ่งนั้นได้ด้วยตนเองถ้าเราไม่สามารถรู้จักสิ่งนั้นได้ด้วยตนเองเราก็จะสงสัยกังวลความสงสัยความกังวลมันก็เลยทำให้เราคล่องอยู่ความสงสัยความกังวลทำให้เราคล่องทำให้เราติดอยู่นะ
การศึกษาก็คือการเรียนรู้การศึกษา แต่การที่เราจะศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนั้น เราจะต้องรู้ได้ด้วยตนเองว่าอะไรเป็นประโยชน์ว่าอะไรเป็นโทษท่านก็เลยสอนเรื่องพื้นฐานนะของความกตัญญูให้เป็นเรื่องที่เราพึงรู้ง่ายๆสิ่งง่ายๆที่เราพึงรู้ได้ด้วยตนเองก่อนเป็นพื้นฐานพอเรารู้ได้มันก็จะพัฒนาขึ้นมาเป็นความอดทนนะความอดทนการต่อสู้ในความรับผิดชอบต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆนะมันก็เกิดการเรียนรู้ที่ประสิทธิภาพในการเรียนรู้ที่แข็งแกร่งขึ้นนะเอาไม้เรียวไหมนี่เอาไปอุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆรับไม้เท้ากายสิทธิ์ไปปราบลูกน้องซะ ไปแล้วเกือบเสีย พบมันไม่รู้เรื่องใช่ไหมถ้าเป็นเด็กก็ถ้าเรายังไม่โตเราก็จะโดนไม่เลียวนั่นแหละโดนพ่อตี มันบอกรู้เรื่องตัวนะก็เรียกว่าดัดมัน เพราะมันไม่รู้ พูดยังไงมันก็ไม่รู้เรื่องนะท่านเรียกว่าภพของความด้อยภพของสัตว์เดรัจฉานเนี่ยด้อยการต่อสู้ในการดำเนินชีวิตก็ดำเนินไปด้วยการยื้อแย่งแข่งขันนะดิ้นรนต่อสู้แย่งชิงกันต้องฆ่าฟันกันนะถึงจะได้อยู่ได้กินภพในโลกนี้มันมีหลายภพนะมนุษย์บางคนก็อยู่ในภพของสัตว์เดรัจฉานนะที่ต้องยื้อแย่งแข่งขันบางทีเนี่ยถึงกับต้องปล้นต้องฆ่าเห็นไหมบางคนมันไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยมีการดำเนินชีวิตอยู่ด้วยสติปัญญาบางคนมีอาชีพนะบางคนไม่มีอาชีพภพของแต่ละคนมันมาจากจุดเดียวกันหมดเลยคือฐานที่จะเรียนรู้ในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองความเป็นมนุษยธรรมที่จะสมบูรณ์อย่างน้อยๆให้เรารักษาไว้คือความเป็นมนุษยธรรมที่สมบูรณ์โดยมีฐานคือความกตัญญูกตวิธีเนี่ยเป็นรากเหง้านะจะเกื้อกูลให้เราเนี่ยศึกษาได้ดีขึ้นเราจะรู้ว่าอะไรเกื้อกูลชีวิตของเราได้ดีขึ้นลึกยิ่งกว่าความรับผิดชอบก็คือความเสียสละเพราะคนที่มีความกตัญญูในเบื้องต้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเมื่อเขารู้จักความอดทนความรับผิดชอบแล้วเนี่ยเขาจะไม่ทำให้พ่อกับแม่เสียใจจะไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนจะไม่ทำให้พ่อกับแม่เดือดร้อนเสียใจด้วยการกระทำด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจเขาจะเกิดแบบจิตสำนึกในความรับผิดชอบตัวเองขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลยใจเขาก็จะมีความเสียสละใจที่มีความเสียสละเนี่ยมันเป็นใจที่เปิดกว้างในการเรียนรู้ในมุมมองของผู้อื่นเพราะเพราะมันมองเห็นคือมันมองเห็นหัวใจของคนอื่นเห็นพ่อแม่ความเสียสละเนี่ยทำให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเนี่ยมันจะเบียดเบียนคนอื่นยากแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเหมือนเรามีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นจนเราขายของเพื่อเอากำไรมากๆไม่ได้มันกลายเป็นความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จนว่าเราอยู่คือเราใช้ชีวิตในการแข่งขันทางโลกไม่ได้พอนึกจะโลภอยากจะแสวงหาให้ได้มาให้มีมันก็
มันก็ปิดกั้นตัวเองละนะเรามองว่าคุณค่าของมนุษย์ในการดำเนินชีวิตเราแบบเราเกื้อกูลกันไปมันคือมันมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นขายของเนี่ยโอ้ยทุกข์มากนะคนที่จะอยู่ในการต่อสู้แข่งขันทางโลกได้เป็นสำหรับเรามองว่าคนนั้นแบบมันเหมือนกับก้าวเท้าเข้าสู่สงครามในแต่ละวันคือทุกคนต่างยื้อแย่งแข่งขันต่อสู้ดิ้นรนเอาตัวรอดเหมือนทุกวันที่ตื่นขึ้นต้องก้าวเท้าเข้าสู่สงครามในแต่ละวันโลกของเราในทุกๆวันนี้ไม่ไม่ไม่แสวงหาก็ไม่ได้เพราะทุกอย่างเนี่ยมันถูกบีบคั้นด้วยความโลภเพราะคนที่เขามีอำนาจของความโลภเนี่ยต่างคนต่างโลภต่างคนต่างอยากมีเนกอะไหมมันก็เลยดึงกันไปดึงกันมายื้อแย่งกันอยู่คนที่รักษาไว้กับรักษายื้อแย่งเหนียวแน่นยิ่งเหนียวแน่นมากเท่าไหร่มันยิ่งขาดแคลนมันเหมือนกับน้ำที่ไม่มีที่ระบายสิ่งของทุกอย่างบนโลกนี้มันอยู่ในโลกนี่แหละมันไม่ได้ไปไหนนะสิ่งของทุกอย่างมันอยู่ในโลกแล้วก็หมุนเวียนที่ใช้ในโลกจนวันหนึ่งเขาตายไปคนที่ตายไปก็คนที่เกิดใหม่คนที่มีชีวิตอยู่ต่อก็มาเจอแล้วก็มาแสวงหาแล้วก็หมุนออกไปมันจะหมุนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะคือมันเป็นสิ่งที่จำกัดอยู่ในโลกแล้วก็หมุนเวียนกันต่อไปนะคนที่เกิดใหม่ก็มาวนเวียนในการยื้อแย่งแข่งขันในการต่อสู้ใครที่มีความโลภมากก็สามารถเบียดเบียนได้มากนะคนที่มีความไม่รู้เนี่ยแล้วแนวโน้มเวลาที่เราเกิดขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นธรรมะอะไรเป็นกิเลสด้วยความไม่รู้นั่นทำให้เราวนอยู่ในการแข่งขันกันโดยอัตโนมัติและเราสะสมด้วยในแต่ละวันที่เรายื้อแย่งแข่งขันอารมณ์ต่างๆเราไม่ได้สนใจในการพัฒนาศักยภาพของสติปัญญาคือเราไม่รู้ว่าเราต้องพัฒนาสติปัญญาเนอะไหมนะเมื่อเราไม่รู้ว่าเราต้องพัฒนาศักยภาพของสติปัญญาสิ่งที่จะรบกวนให้สติปัญญาเราเสื่อมถอยเลยก็คือกามตัณหากามตัณหาคือความปรารถนาความใคร่อยู่ในกามนะเวลาอำนาจของกามตัณหาเนี่ยมันคุมมันครอบงำเข้าไปเนี่ยคนนั้นเนี่ยจะสูญเสียศักยภาพการทรงตัวการตัดสินใจมันจะทิ้งความเป็นตัวเองไปเลยคือมันจะลืมตัวเองไปเลยศักยภาพเหล่านั้นศักยภาพในการดำเนินชีวิตจะสูญเสียไปเลยนะเหมือนถูกอสรพิษร้ายฉกกัดเห็นไหมยกตัวอย่างง่ายๆจากคนที่ปรารถนาในการดำเนินชีวิตนะสร้างครอบครัวนะแต่เกิดไปเกิดความเมายินดีในกามตัณหาเขาก็จะเสียสมาธิในการดำเนินชีวิตเป้าหมายก็จะเลื่อนลอยเลื่อนลางเขาก็เลยค่อยๆถลำตัวลงไปไม่มีสมาธิปัญญาก็ค่อยๆเสื่อมลงไปแล้วก็หลงติดอยู่เวลาที่เราหลงติดอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราจะเห็นความมืดของคนนั้นเขาจะออกไม่ได้หลงติดอยู่นะไปติดสาวนะไปติดหนุ่มมืดมนสูญเสียศักยภาพในการทรงตัวและการตัดสินใจคือโฟกัสมันใจความตั้งมั่นมันไม่มีกำลังชีวิตของคนนั้นก็เลยผิดพลาดใจเนี่ยมันค่อยๆเสื่อมเป้าหมายมันไม่มีกำลังมันถูกรบกวนคือไม่มีความตั้งมั่นสติปัญญามันเสื่อมถอยลงเสื่อมถอยลงเหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลที่พระพุทธเจ้านะที่ว่ามีเศรษฐี30 คนไปเล่นน้ำตก
หนึ่งในนั้นไม่มีภรรยาเขาก็เลย ให้เด็กเอนเตอร์เทนไปด้วยคนหนึ่งนะก็เรียกว่าเช่าคนไปด้วย ในขณะที่เผลอนะเด็กเอนเตอร์เทนก็เลยถือเอาเครื่องประดับไปขโมยของนะพอขโมยของไปเศรษฐีทั้ง30เนี่ยก็เลยพากันออกตามหานะพอตามหาไปเจอพระพุทธเจ้ากำลังประทับอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าท่านนักบวชท่านเห็นผู้หญิงผ่านมาทางนี้บ้างไหมนะนางขโมยทรัพย์สินของพวกเราไปพระพุทธเจ้าก็เลยถามว่าระหว่างผู้หญิงทรัพย์สินและตัวของท่านเองนั้นท่านว่าอะไรคือสิ่งที่ท่านควรแสวงหาเขาก็งงกันหมดเลยเพราะว่าพวกเขากำลังตามหาสมบัติทรัพย์สมบัติที่ถูกขโมยไปซึ่งผู้หญิงเป็นคนขโมยเรากำลังตามหาสมบัติแต่ผู้หญิงเป็นคนขโมยก็ต้องตามหาผู้หญิงแล้วทำไมต้องตามหาตัวเองด้วยก็เลยงงกันแล้วทำไมต้องตามหาตัวเองด้วยล่ะท่านก็เลยถามว่าแสดงว่าท่านรู้จักตัวเองดีแล้วอย่างนั้นใช่ไหมอย่าว่าแต่ตัวเองเลยว่าอย่างนั้นจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติสนิทก็รู้จักดีว่าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเราขอถามท่านหน่อยท่านมีความเห็นอย่างไรจงตอบตามความจริงนั้นเถิดว่างั้นการเอาชนะสิ่งใดถือว่าเป็นเลิศนะการเอาชนะสิ่งใดถือว่าเป็นเลิศนะคนหนึ่งก็ตอบว่าเอาชนะการพนันสิท่านอีกคนหนึ่งก็บอกว่าเอาชนะกีฬาอีกคนหนึ่งบอกว่าเอาชนะศัตรูคนหนึ่งบอกเอาชนะภรรยาว่างั้นนะเขาก็เริ่มมีความเห็นแตกฝักแตกฝ่ายกันออกนะพระพุทธเจ้าก็เลยบอกขอให้ท่านตอบทีละคนได้ไหมว่าอย่างนั้นทุกคนก็เลยเงียบหมดเลยก็เลยถามพระพุทธเจ้าถามท่านกลับไปว่าแล้วท่านล่ะนักบวชท่านเห็นว่าการเอาชนะสิ่งใดถือว่าเป็นเลิศว่าอย่างนั้นท่านก็เลยตอบว่าเอาชนะตนสิท่านทุกคนก็มองหน้ากันอย่างฉงนใจเอาชนะตนยังไงท่านก็เลยถามว่าท่านเคยมีความปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ้างหรือไม่เวลาที่ท่านมีความปรารถนาสิ่งนั้นท่านมีความปรารถนามากท่านย่อมทิ้งความเป็นตัวเองไปมันจะมืดมันจะเสียความทรงตัวมันจะตัดสินผิดพลาดมันจะมืดมันจะแบบเขาก็เลยไปเห็นตอนที่เขาถูกตันหาครอบงำมันหมดความเป็นตัวเองเลยมันทิ้งความเป็นตัวเองไปเลยมันสูญเสียศักยภาพนั้นไปเลยการเอาชนะตนนั่นแหละถือว่าเป็นเลิศในโลกท่านว่าอ๋อเอาชนะตัณหาท่านว่าการเอาชนะตัณหาได้นั่นแหละถือว่าเป็นเลิศที่สุดในโลกว่าแต่เราจะเอาชนะตัณหาได้ยังไงล่ะท่านก็เลยสอนวิธีการละนะเขาก็เห็นตามกันกลายเป็นพระโสดาบันจนถึงความเป็นพระอรหันต์กันหมดเลยนะคือละคือเรียนรู้ในการสลัดความสุขที่เราเคยเข้าใจว่าเป็นของที่เราควรแสวงหาสิ่งเหล่านั้นน่ะมันอาศัยในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อนความสุขแบบนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องตามหาเพราะมันอาศัยสิ่งอื่นเมื่อไม่มีสิ่งนั้นเราก็ต้องดิ้นรนขวนขวายให้ได้มามันเป็นความสุขที่ต้องดิ้นรนมันเจืออยู่ด้วยโทษแต่ความสุขที่เกิดขึ้นจากความสงบจากพ้นไปจากกิเลสเนี่ยนะเพราะสติมีกำลังเพราะมีปัญญาเห็นแจ้งความจริงว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นของที่ไม่เที่ยงแท้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปตามอำนาจในตัวของมันจึงเกิดความรู้ที่เห็นตรงตามความเป็นจริงมันก็เลยเกิดความคลายความยึดมั่นถือมั่นมันก็ไม่ตามรูปเห็นไหมมันก็เลิกตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามรสตามสัมผัสแล้วก็กลับมาโอ้ใจที่ปราศจากความดิ้นรนบีบคั้นเนี่ยมันเป็นอิสระนะกลายเป็นความสงบ
ระงับตั้งมั่นดับเย็นอยู่ภายในจิตใจเห็นตามพระพุทธเจ้ากลายเป็นพระอรหันต์หมดเลยนะท่านเหล่านั้นเรียนรู้ในการออกจากความบีบคั้นแห่งตัณหาราคะตัณหาภาวะตัณหาวิภวะตัณหาราคะตัณหาก็คือการทะยานอยากดิ้นรนในอำนาจแห่งกามรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะราคะตัณหาภาวะตัณหาความดิ้นรนบีบคั้นในความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะวิภวะตัณหาคือความไม่ปรารถนานะว่าไม่อยากเป็นอย่างนั้นไม่อยากเป็นอย่างนี้ในตามความเป็นจริงที่ตัวเองจะต้องเผชิญนะไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากตายเพราะความไม่รู้เพราะเราไม่ได้ศึกษาเราก็เลยเข้าใจเราไม่อยากพัดภาคจากสิ่งอันเป็นที่รักเราไม่อยากเผชิญกับสิ่งอันเป็นที่เราไม่ชอบใจแต่ในความเป็นจริงมันเราไม่สามารถเลือกได้เราจะต้องเผชิญและดำเนินชีวิตไปด้วยสัจธรรมด้วยความจริงเมื่อเราเอาความเห็นของเราในการดำเนินชีวิตเราก็จะมีแต่ความสับสนความลังเลสงสัยความข้องใจความเมาจมอยู่สรรพสัตว์ก็เลยเวียนอยู่ในวัฏจักรที่หาทางออกจากทุกข์ไม่ได้หน้ากันดารเป็นวัฏจักรที่น่าสงสารกันดารวนอยู่ในเพลิงแห่งทุกข์เพลิงของราคะตัณหาเพลิงของความโลภยื้อแย่งกันอยู่แข่งขันกันอยู่เพลิงของความโกรธความอาฆาตพยาบาทผูกโกรธเพลิงของความเข้าใจผิดนะเข้าใจผิดไปเองถือผิดไปเองยังไม่มีเรื่องก็สร้างเรื่องขึ้นมาหลอกตัวเองไม่มีคนชมก็ชมตัวเองมันไม่มีอะไรแต่ภายในจิตภายในใจมันสร้างมายาขึ้นมาหลอกตัวเองคนที่รู้สึกตัวขึ้นมาเขาเรียกว่ามีสติหรือจะเรียกว่าการเจริญสตินั่นเองคือทางการเจริญสติให้มีกำลังนะของความตั้งมั่นและความสามารถในการเรียนรู้ไปรองรับความจริงสติสมาธิปัญญาเห็นไหมมีสติคือความระลึกได้นะมีสมาธิมีความตั้งมั่นในการเรียนรู้มีสติปัญญาที่เห็นตรงตามจริงเห็นตรงตามจริงว่ามันไม่มีอะไรจริงเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันล้วนแล้วแต่แปรปรวนไปเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนสิ่งที่ไม่น่าไว้วางใจสุดท้ายแล้วก็ดับลงในที่สุดเขาเรียกว่าเห็นด้วยญาณปัญญาเป็นความรู้ภายในสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นโดยที่ไม่มีใครบังคับเมื่อความกระจ่างแจ้งเกิดขึ้นได้ด้วยตัวเองแล้วมันก็วางลงใจดวงนั้นก็วางลงเขาเรียกว่าสงบระงับดับเย็นไปไม่มีความดีดดิ้นที่อยู่ในใจเราเมื่อก่อนมันมีกิเลสไหมมันก็ดิ้นไปตามอำนาจของกิเลสดีดดิ้นมันรองรับกันกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแต่เมื่อเราเห็นโทษของความบีบคั้นของใจมันก็วิ่งไปวิ่งดิ้นรนพอเห็นโทษมันรู้ทันมันสติสมาธิปัญญาเกิดขึ้นมันก็ละออกไปเองเราจะงงกับตัวเองว่าเราไม่เคยเป็นอย่างนี้ทำไมเราถึงมันจะงงตัวเองเพราะมันเหมือนว่าเราไม่ใช่เราคนเดิมนะเราจะรู้สึกว่าคือเหมือนว่าสิ่งเหล่านี้ที่มันเป็นเนี่ยมันไม่ใช่เราคนเดิมนะภาวนาก็ไม่เป็นภาวนาไม่เป็นนะมันไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนไม่เป็นเหมือนเดิมเมื่อก่อนเนี่ยมันสงบเย็นเดี๋ยวนี้มันไม่ลงมันเป็นความตื่นรู้ที่มันสัมผัสโดยตรงเลยนะภาวนาเนี่ยไม่ขึ้นไม่ลงไม่เป็นเหมือนคนภาวนาไม่เป็นไม่ขึ้นไม่ลงเรียนรู้ในการเผชิญเหตุการณ์นั้นเนาะเราก็ไม่เคยเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่กำลังของสมาธิเข้าสู่อนันตริยกะของสมาธิเนี่ยมันไม่ขึ้นไม่ลงนะไม่ไปหน้าไม่ถอยหลังนะเป็นความรู้กับความจริงที่มันแนบเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันไปเลย
จนเกิดความสับสนว่าเอ๊ะทำไมเราเป็นอย่างเงี้ยจะบอกว่าเราฉลาดแล้วมันก็ไม่ฉลาดอะไรนะจะบอกว่าเราโง่มันก็รู้เรื่องอยู่นะแต่มันมีความคล่องตัวในการเรียนรู้ตามความจริงที่เกิดขึ้นนี่คือวิชาเป็นวิชาที่ให้เราเรียนรู้ในการเผชิญความจริงนะเป็นวิชาที่ให้เราเผชิญความจริงเรียนรู้ในการเผชิญความจริงเรียนรู้ในการยอมรับความจริงนะเป็นความกล้าหาญในการเผชิญความจริงนะโอกาสที่เราจะรู้จากทางเนี้ยมันเป็นโอกาสที่น้อยคนจะพูดถึงนะเราจะได้ยินได้ฟังในขณะที่พระพุทธเจ้าท่านอุบัติขึ้นมาเท่านั้นนะเมื่อไม่มีพระพุทธเจ้าเราจะไม่ได้ยินได้ฟังสิ่งเหล่านี้เลยนะท่านจะชี้ลงมาภายในนะถ้าไม่ได้ยินทำเราจะเห็นแต่ข้างนอกแล้วก็จะตามแต่ข้างนอกนะเราเห็นแบบไหนเราก็จะหมุนไปตามนั้นเขาอยู่กันอย่างนี้เขาเป็นกันอย่างนี้แล้วก็จะหมุนไปตามวิถีของสังคมก็เป็นกันอย่างนี้ไม่ใช่เหรอเอาอย่างนี้ไม่ใช่เหรอทั้งที่ในใจเนี่ยมันขัดแย้งอยู่แต่ก็ต้องตามกระแสของสังคมไปก่อนจนกว่าว่าหลักของสติสมาธิปัญญามีกำลังขึ้นมามันถึงจะแข็งแกร่งขึ้นนะแข็งแกร่งขึ้นเติบโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งในการต้านทานวัฏจักรของกิเลสของราคะตัณหาภาวะตัณหาวิภวตัณหาถ้าไม่มีกำลังไม่มีอินทรีย์พละที่แข็งแกร่งเนี่ยมันต้านไม่ไหวนะอำนาจของอารมณ์เนี่ยต้านไม่ไหวมันรุนแรงมากนะมันมารุนแรงมากพังไปหมดเลยโลกที่มันร้อนอยู่ก็เพราะว่าไม่มีคนสามารถต้านทานอำนาจของมันได้เว้นแต่คนที่มีกำลังเท่านั้นนะคนที่มีกำลังในการต้านทานก็มีกำลังของสติสมาธิปัญญามันก็เป็นผู้ที่อยู่เย็นนะอยู่เย็นเป็นสุขเพราะไม่หาเรื่องเพิ่มโทษให้กับตัวเองนะไม่ได้ไปยื้อแย่งแข่งขันแล้วนะไม่ได้ไปกระทบกระเทียบไม่ได้ไปอาฆาตพยาบาทกลับมารักษาความเป็นปกติของตัวเองเป็นอยู่โดยชอบมีชีวิตโดยชอบนะตั้งอยู่ในความไม่เบียดเบียนรู้จักคุณค่าของสิ่งที่ดำเนินชีวิตไปน่าอัศจรรย์จริงๆว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านได้ประกาศเอาไว้จะเลิศประเสริฐมากจะมีความเลิศเลอประเสริฐมากไม่น่าเชื่อนะเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากเลยสำหรับเราแล้วเรามองว่าแบบเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับมนุษย์คู่ควรกับมนุษย์ธรรมะที่พระพุทธเจ้าท่านประกาศเอาไว้เนี่ยคือไม่มีอะไรจะเสมอเหมือนอีกแล้วนะทำให้ชีวิตของผู้ที่ขนขวายนั้นนะมันค่อยๆระงับดับทุกข์ลงไปเรื่อยๆทุกข์ที่เคยมีมาก็ค่อยๆคลี่คลายความกังวลใจความลังเลสงสัยความมืดความไม่รู้จักหนทางมันค่อยๆคลี่คลายออกไปเรื่อยๆนะสำหรับเรากลับเห็นว่าเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ที่สุดไม่มีสิ่งใดจะเสมอเหมือนเลยนะหนทางที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้นำทางท่านเบิกทางไว้ให้พวกเราได้เดินตามนะคนที่รู้จักคุณค่าของธรรมะก็เลยเป็นผู้ที่รักษามรดกธรรมะของพระพุทธเจ้าไว้นะในฐานะที่พวกเราได้รับผลจากการปฏิบัตินั้นโดยตรงท่านผู้นั้นจึงประกาศตนเป็นพยานต่อคำสอนของพระพุทธเจ้าประกาศตนคืออะไรคือการบวชรักษาสมบัติมรดกที่พระพุทธเจ้าท่านรักษาท่านถ่ายทอดไว้ให้พวกเราสมบัติอันล้ำค่าเนี่ยถ้าคนที่ได้รับประโยชน์ที่รู้จักคุณค่าไม่รักษาประโยชน์ที่พระพุทธเจ้าท่านมอบไว้ให้แสดงว่าเรายังไม่รู้จักคุณของพระธรรมหรอกเรายังไม่รู้จักเพราะคนที่จะรักษาได้คือคนที่รู้จักคุณค่าของสิ่งนั้นคนที่เป็นผู้รักษาส่วนนั้นก็เลยเป็นผู้เกื้อกูลคุณประโยชน์ต่อโลกถ้าเรียกว่าผู้มีชีวิตอยู่อย่างประเสริฐนะคือผู้ที่ไม่เบียดเบียนแล้วเป็นผู้มีชีวิตอยู่อย่างประเสริฐนะเ
เป็นอิสระนะเป็นผู้ที่สมควรแก่การกราบไหว้เป็นผู้ที่สมควรแก่การได้รับเครื่องสักการะบูชาเป็นผู้รักษาสมบัติอันล้ำค่าไว้ให้กับโลกนี้มันถามใครไม่ได้ล่ะของพวกนี้มันต้องท่านเรียกว่าต้องเห็นได้ด้วยตนเองถึงบอกว่าเธอต้องรู้ด้วยตัวเองมันต้องเห็นได้ด้วยตัวเองถึงบอกว่าความกตัญญูมันเลยเป็นฐานให้เราเรียนรู้ให้สิ่งนั้นทำไมเราต้องไปถามคนอื่นด้วยเมื่อเรารู้ด้วยตัวเองแล้วนะทำไมต้องให้คนอื่นคอนเฟิร์มอีกทำไมเราไม่เป็นพยานให้กับตัวเองล่ะเห็นไหมมันเป็นกำลังภายในของคนนั้นนั่นแหละรัตนะอันประเสริฐนะที่เรียกว่าพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ทั้งหลายท่านมีผู้ที่รักษาอยู่นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านดำเนินมาด้วยการรักษาคุณงามความดีท่านรักษาสมบัติมรดกอันล้ำค่าของพระพุทธเจ้าไว้ให้พวกเราได้เห็นท่านพูดให้พวกเราได้ยินนะท่านเป็นให้เราได้ดูเราได้เห็นความเสียสละเราได้เห็นความอดทนนะได้ยินได้ฟังผู้ที่เห็นตามเนาะเมื่อเราประจักษ์แล้วมันก็ไม่สงสัยแล้วไม่ได้สงสัยครูบาอาจารย์ไม่ได้สงสัยตัวเองก็ทำหน้าที่รักษาสมบัติอันล้ำค่านี้ต่อไปพาเขาทำแล้วเป็นผู้นำเลยทีนี้เป็นผู้นำเป็นแบบอย่างให้สังคมได้รู้ใช่ไหมครูบาอาจารย์พาทำพาเขาทำมีคาบอะไรของใครอีกแล้วล่ะนั่นไปแล้วสมบัติใครฮะผ้าคลุมไหล่เหรอมันจะช่วยถูพื้นหรือเปล่า อ้าวมีคำถามมาเพิ่มไหมล่ะไม่มีเพราะว่าไม่มีคนดูเขายังไม่ตื่นกัน เงียบดูอยู่ครับ แต่ว่าเขาน่าจะฟังอยู่ครับเหรออ๋อมีคนดูอยู่นะใช่ครับโอ้ยเงียบไปเลยโอ้ สงสัย
เราพูดอยู่คนเดียว อาการต้องหนักขนาดไหนเนี่ย พูดอยู่คนเดียว อาการต้องหนักขนาดไหนตื่นขึ้นมาตีสองตีสามมาพูดอยู่คนเดียวตอนนี้ก็มาพูดอยู่คนเดียว อาการต้องหนักขนาดไหนเนาะพูดอยู่คนเดียวมาหน่อย มนุษย์เป็นภพที่เหมาะสมในการรองรับกับพระสัทธรรมสัตว์เดรัจฉานเห็นไหมเราเห็น สุนัขสัตว์เดรัจฉาน สัตว์สี่เท้า สัตว์สองเท้าเห็นไหมไก่สัตว์ปีก สัตว์น้ำปลาหมึกสัตว์เดรัจฉานกุ้งหอยปูปลาม้าหมู โคกระบือช้างม้าเห็นไหมงูสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย สิ่งเหล่านั้นต้องอยู่กันอย่างยื้อแย่งแข่งขันต้องอยู่นั่นแหละ อยู่ด้วยการต่อสู้การยื้อแย่งการแข่งขัน ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแสวงหาอย่างเดียวแสวงหาอาหารเพื่อเลี้ยงชีพอย่างเดียวแสวงหาถิ่นแสวงหาถิ่นที่อยู่อาศัยแสวงหาการสืบพันธุ์มีเท่านั้นวนเวียนอยู่เท่านั้นจากตรงนี้ก็ไปตรงนั้นต่อ จากตรงนั้นก็ไปตรงนี้ต่อไปตรงนี้ต่อกว่าจะรู้เรื่องเด้ ถ้าไปเจอคนใจร้ายหน่อยเขาก็ฆ่าทิ้งแล้วหมาเจอคนที่เขาเบียดเบียนสัตว์ไปเจอเจ้ากรรมนายเวรกันเขาก็ฆ่าทิ้งหมดเลยชีวิตมันไม่แน่จริงๆนะชีวิตของสรรพสัตว์มันไม่แน่มีคำถามมาไหมต้อม สอบถามพระอาจารย์ครับ ถ้าเรารู้สึกว่าพร่องในศีลที่รักษา และมีความกังวลในการปฏิบัติ มีความกลัว จะผ่านจุดนี้ได้ยังไงครับ ก็ทบทวนศีลเมื่อเราทบทวนศีลแล้วก็ตั้งหลักมันจะตั้งหลักขึ้นมาทบทวนศีลแล้วก็เรียนรู้ในการตั้งหลักในการสงบระงับสำรวมระวังขึ้นมาเองมันต้องทบทวน แล้วก็ตั้งหลักกราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ หากว่าเรามีความเสียสละจาคะออก จิตรู้สึกเบากายเบาใจ ไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นเพราะเราสละความตนีทีเหนียวในใจออกได้ เพราะกิเลสครอบงำใช่ไหมคะ ถามไม่เข้าใจหรือเราไม่เข้าใจก็ไม่รู้ คล้ายๆว่าเขาบอกว่าในการเสียสละจาคะครับพระอาจารย์ครับ มันเกิดความเบากายเบาใจนะครับ เป็นเพราะว่ากิเลสของเขาเนี่ย มันเบาบางลงไหมครับ ใช่ความยึดมั่นถือมั่นมันเบาบางลง ความยึดถือมันเบาบางลง เราทำบุญให้ทานที่แท้แล้วก็เพื่อที่จะชำระใจตัวเองชำระความยึดถือความอยากได้ความอยากมีความอยากเป็นอันนั้นเป็นทางแห่งการชำระใจ ทางนี้มันเลิศมากนะเป็นทางมันจะสวนกับโลกเขาเนี่ยทำบุญในความหมายของโลกในการทำบุญเนี่ยทำเพื่อเอาด้วยความปรารถนาว่าเห็นไหมแต่ถ้าเรามีความเห็นชอบแล้วเนี่ย เราจะไปเห็นไอ้ตัวที่มันชำระใจ
ซึ่งคนที่จะไปเห็นตัวเนี้ยมันละเอียดลึกลงไปภายในใจนั่นเองเราจะไปเห็นลึกภายในใจกับเรียนถามเมื่อกี้พระอาจารย์ว่าไม่ไปหน้าไม่มาหลังในการปฏิบัติแล้วต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆเหรอเจ้าคะหรือต้องพัฒนาตนอย่างไรกราบสาธุเรียนรู้ในการเผชิญกับความจริงเรียนรู้ในการยอมรับกับความจริงที่ปรากฏขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปตัดสินอะไรนะก่อนนั่งสมาธิต้องท่องบทสวดมนต์ไหมครับก็ดีนะการสวดมนต์ก็เป็นอุบายในการฝึกแบบหนึ่งเหมือนกันนะมันเป็นเทคนิคหนึ่งนะที่ครูบาอาจารย์ท่านให้อุบายไว้การสวดมนต์การที่เราจะเริ่มต้นในการฝึกสมาธิเราต้องเลือกสถานที่ก่อนนะบางคนไม่เลือกสถานที่นะกินเหล้าเสร็จก็นั่งสมาธิเลย บางคนไม่เลือกที่นะครูบาดำนั่งสมาธิกลางวงเหล้านะไม่รู้ตัวเองเพราะไม่ได้เลือกสถานที่เพื่อนก็เลยบอกทำไมไม่ไปบวชวะก็เลยได้บวชจริงๆ เมื่อก่อนไม่รู้ นั่งสมาธิอยู่กลางวงเหล้าเลยมันมีนิสัยวาสนาเก่าของคนไม่เหมือนกันสิ่งแรกเราคำนึงถึงคัดสถานที่สัปปายะสถานที่ที่เกื้อกูลต่อการปฏิบัติก็คือเราได้อยู่ด้วยตัวคนเดียวอันนี้เราพาทำด้วยเห็นว่าบางคนยังไม่แข็งแรงนะเพราะบางคนเนี่ยบอกให้ทำมันเริ่มต้นไม่เป็นไงก็เลยว่ามันมีพื้นที่ให้คนที่ยังไม่แข็งแรงเนี่ยได้เรียนรู้ในการตั้งหลักให้ตัวเองพอเวลาที่เราอยู่ด้วยตัวเองลำพังแล้วเมื่อเรามีกำลังแล้วเฮ้ยเขาซื้ออุปกรณ์มาแพงนะ ไปลื้อของเขานะ เลือกสถานที่เตรียมกายให้พร้อมนะสำรวจตัวเองสำรวจความคล่องอยู่ในใจตัวเองความวิตกกังวลเรื่องราวต่างๆนะเรียนรู้มาดูลมหายใจหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวเรียนรู้ในการเป็นผู้เฝ้าสังเกตนะไม่ตามอารมณ์ไม่ตามความคิดนะมีอะไรเกิดขึ้นก็เรียนรู้ให้กลับมาอยู่ที่ลมหายใจมันก็จะมีเทคนิคละเอียดเสริมเข้ามาบางทีก็ลมหายใจเข้ายาวออกยาวก็ใช้คำบริกรรมเข้าไปช่วยหายใจเข้าพุทหายใจออกโทอันนี้เป็นเทคนิคพิเศษเสริมสำหรับคนพิเศษคนพิเศษก็คือมันชอบคิดมันมีความฟุ้งซ่านอยู่อย่างเงี้ยนะให้ดูเฉยๆมันเอาไม่อยู่ก็เลยต้องใช้เทคนิคช่วยให้มีคำบริกรรมช่วยพุทโธหรือใช้เทคนิคนับหายใจเข้าพุทหายใจออกโทหนึ่งหายใจเข้าพุทหายใจออกโทสองอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเทคนิคเสริมนั่นเองนะบางคนใช้การสวดมนต์ในการช่วยในการฝึกสมาธิอยู่กับบทสวดมนต์แล้วมันแนบแน่นดีแต่ละคนนะเทคนิคต่างๆเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ในอุบายในการฝึกตัวเองได้เราจะสวดหรือไม่สวดก็ขึ้นอยู่กับความถนัดหรือการถนัดที่เราเคยฝึกฝนมานะทดลองดูแล้วก็ฝึกฝนดูขออนุญาตครับเห็นกิเลสและอารมณ์ครับปฏิบัติเป็นใหม่ๆเห็นชัดเจนแต่ก็ยังแพ้อยู่ไหลไปตามบ้างก็ยังดีที่รู้ตัวแนะนำหน่อยครับต้องอดทนต่อสู้กับมันหน่อยถ้าเรายังพัวพันเกี่ยวข้องอยู่เนี่ยมันก็จะยื้อเราไว้นะมันจะยื้อเราไว้ถ้าอุปมาเหมือนกับกิ่งไม้สดที่แช่อยู่ในน้
บุรุษผู้ปรารถนาไฟไม่สามารถนำไปก่อไฟให้มันติดได้ คือบัณฑิตผู้ปรารถนาความรู้แจ้ง ถ้าใจเรายังมีความพัวพันหรือคล้องอยู่ ในกามตัณหา มีความยินดีพอใจติดวนเวียนอยู่ในกามคุณทั้งหลายนะจะประกอบความเพียรมากขนาดไหนก็ไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพราะกิ่งไม้สดมันยังชุ่มอยู่ด้วยยาง และแช่อยู่ในน้ำมันไม่เหมาะแก่การนำไปก่อไฟให้ติดนะกิ่งไม้สดที่ยกออกมาจากน้ำแล้ว แต่ยังชุ่มอยู่ด้วยยางนะคือนักบวชผู้ออกประพฤติปฏิบัติแล้ว แต่ใจยังมีความอาลัยอาวรณ์ยินดีนะติดอยู่ในกาม ก็ไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เพราะมันอาลัยอาวรณ์คล้องอยู่นะบุรุษผู้ปรารถนาไฟไม่สามารถไม่สมความปรารถนาที่จะได้ไฟนั้นนะถ้ากิ่งไม้สดที่ยกออกมาจากน้ำแล้วผึ่งให้แห้งด้วยตะบะ คือคนที่ฝึกดีแล้วนะคือไม้มันพร้อมก่อแล้วว่างั้นเถอะแม้ประกอบความเพียรไม่มาก ไม่ได้ใช้ความพยายามมาก แต่ใจมันไม่ได้วนเวียนคุกคีพัวพันอาลัยอาวรณ์มันเป็นใจที่เป็นปกติอยู่แล้ว แม้ประกอบความเพียรไม่มาก ก็เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง เปรียบเสมือนกับกิ่งไม้ที่พร้อมที่จะก่อไฟแล้วนะ ทำไมตอนที่เราเป็นเด็กเราคิดไม่ได้ แต่พอเราโตขึ้นมาเราคิดได้ เพราะมันเป็นอย่างนั้น เพราะมันเป็นอย่างนั้นนะมีคนอยากให้พระอาจารย์เล่าเรื่องลึกลับด้วยครับ ลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนเรื่องผีเงี้ยเหรอลึกลับ ครับ เรื่องเทวดานะ แต่ขอภาคเช้านี้ขอเป็นคำถามนักปฏิบัติก่อนนะครับ ผี กราบสอบถามพระอาจารย์ตะวัน เวลานั่งสมาธิสังเกตเห็นว่า เสียงรถตุกๆเข้ามา มันก็คงแก้ไขยังไงดีครับ อะไร เสียงรถตุกๆเข้ามา เราควรแก้ไขยังไง ยังไงฮะคำถามงง ได้ยินเสียงรถตุกๆครับพระอาจารย์ครับ อ่าฮะ แล้วเขาจะแก้ไขยังไงดีครับ แค่รู้จักมันก็พอแล้ว อยู่กับลม หรือไม่ก็เดินไปปิดสวิตช์ซะ ถอดกุญแจ มันมีรถมาจริงๆไหมหรือว่าเป็นแค่เสียง อ๋อเขาบอกว่าชอบมีเสียงเข้ามาในหูครับ อ๋อ มัน ช่วงเริ่มต้นสำหรับบางคนเนาะสำหรับบางคนเนี่ย มันจะมีอาการที่เราไม่สามารถเข้าไปควบคุมอะไรได้ มีนะ คือใจเราเนี่ยมันสั่งสมเรื่องราวมานานมาก หลายภพหลายชาติหลายกับหลายกัน เวลาที่คนไป พอเริ่มสงบแล้วครับ มันก็จะแสดงบางสิ่งบางอย่างที่มันปกปิดเอาไว้ แสดงออกนะบางคนนี่ก็ร้องไห้ ร้องห่มร้องไห้ บางคนก็หัวเราะกับร้องไห้ในเวลาเดียวกัน อาการของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะบางคนก็ร้องคำรามออกมานะแล้วแต่สมบัติใคร แต่พอเราปฏิบัติไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆเบาบางค่อยๆคลี่คลายไปเรื่อยๆนะสิ่งเหล่านี้ คือมันกำลังชำระ มันกำลังเคลียร์ มันจะเคลียร์ได้ก็ต่อเมื่อมันระบายออก มันระบายออก ครับนมัสการพระอาจารย์ตะวันเจ้าค่ะ
เราไม่สวดมนต์แต่เราเปิดบทสวดมนต์ได้ไหมเจ้าคะแล้วนั่งสมาธิเจ้าค่ะมันก็ได้นะ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้อยู่ ถ้าเราสังเกตดูเนี่ยมันเป็นเพราะเราขี้เกียจหรือเปล่า ถ้าลองสังเกตดูลึกๆเข้าไปนะมันก็แล้วแต่เราอีกนั่นแหละนะจะสวดก็ได้ หรือไม่สวดก็ได้มันไม่ได้ผิดนะเพียงแต่ว่าอุบายในการฝึกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันกราบถามพระอาจารย์ปีที่แล้วโยมทุบบ้านทำบ้านใหม่โยมทุบศาลพระภูมิเองตอนทุบโยมจุดธูปบอกว่าจะตั้งศาลใหม่ให้พอได้ฟังธรรมะจากพระอาจารย์ตอนนี้ไม่อยากตั้งแล้วโยมต้องทำยังไงคะกราบสาธุค่ะไม่อยากตั้งก็ไม่ตั้งนะแล้วก็ตั้งวัดแทนแล้วกัน นะตั้งวัดแทนแล้วกันนะไม่ตั้งศาลพระภูมิแล้วเปลี่ยนเป็นตั้งวัดนะตรงที่จะตั้งศาลก็ทำเป็นกุฏิซะ กุฏิตัวเองนะปฏิบัติธรรมนะหรือว่าฮะหรือยังไง นะไม่อยากตั้งก็ไม่ตั้งก็ได้เพราะว่าเราเป็นเจ้าของบ้านเองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอถ้าเราไม่อนุญาตนะเทวดานี่ต้องมาง้อเจ้าของบ้านนะรู้ไหมท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีเนี่ยเคยโดนเทวดาเนี่ยบอกให้อย่าไปเคารพพระพุทธเจ้านะเทวดาประจำบ้านน่ะเทวดาประจำบ้านบอกว่าอย่าไปเคารพเลยพระพุทธเจ้าไม่เห็นพระพุทธเจ้าให้อะไรแก่ท่านเลยว่าอย่างนั้นท่านทำบุญให้ทานจนทรัพย์ท่านจะหมดอยู่แล้วแต่แต่ว่าท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐีท่านเป็นพระโสดาบันแล้วนี่ท่านไล่เทวดานี้เลยท่านจะไปไหนท่านก็ไปนะท่านอย่าอยู่ที่นี่ท่านว่างั้นไล่เทวดาประจำบ้านนี้เลยนะเดือดร้อนไปถึงพระอินทร์นู่นแหละเทวดานั้นโอ้ไม่มีที่พึ่งเขาไล่ออกจากบ้านคนที่เป็นเจ้าของมีอำนาจนะขึ้นอยู่กับเราเทวดาเนี่ยเขาอาศัยบุญนะหมดบุญแล้วก็เปลี่ยนภพเหมือนกันนะความเป็นเทวดานะความเป็นใหญ่ในเทวโลกนะความเป็นใหญ่ในโลกนี้ความเป็นใหญ่ในเป็นมหาจักรพรรดิสมบัตินั้นน่ะเมื่อเปรียบเทียบกับพระโสดาบันน่ะสิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนกับเด็กน้อยเล่นกองทรายนั่นแหะเป็นความสุขของเด็กน้อยเล่นกองทรายเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราแสวงหามาทรัพย์ยศสรรเสริญเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบความสุขของชาวบ้านพวกเราเนี่ยเมื่อไปเปรียบเทียบกับพระราชาเนี่ยของเราเนี่ยเหมือนเด็กเห็นไหมเล่นน้ำเล่นอะไรแต่พระราชานี่มีนางสนมมีทุกอย่างเพียบพร้อมไพบูลย์ไปหมดเลยแต่ความสุขของเทวดาเนี่ยเมื่อเทียบกับพระราชาเนี่ยเมื่อเทียบกับเทวดาเนี่ยเทวดานี่เหมือนเด็กเมื่อเทียบกับเทวดานะแต่ความเป็นใหญ่ในเทวโลกทั้งหลายก็ตามเมื่อเทียบกับพระโสดาบันแล้วเนี่ยเหมือนเนนน้อยนี่แหละเหมือนเด็กน้อยนี่แหละนะท่านจึงชี้ว่าความไพบูลย์บริบูรณ์เนี่ยคือใจที่หยั่งลงในรัตนะอันประเสริฐเพราะคนเหล่านั้นจะมีความฉลาดในเรื่องเหตุแห่งกรรมและผลของกรรมนะมันน้ำหนักเนี่ยมันจะไม่หวั่นไหวสิ่งเหล่านั้นแม้มีอยู่ก็ไม่หวั่นไหวไม่หวาดกลัวเพราะอาจหาในธรรมนะเพราะเรามีความรับผิดชอบตั้งมั่นอยู่ภายในใจเรามีความกตัญญูดูแลพ่อกับแม่อยู่ในใจเรามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานตัวเองนะไม่พาตัวเองไปสู่โลกที่ชั่วไม่พาตัวเองไปเล่นการพนันไม่พาตัวเองไปคบมิตรชั่วเที่ยวเล่นมหรสพตั้งอยู่ในสัมมาทิฏฐิเป็นผู้ไม่ประมาทดำเนินชีวิตอยู่
ใครจะเบียดเบียนได้มันไม่มีใครเบียดเบียนได้นะน้ำหนักมันเลยแตกต่างกันมากคนที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันแล้วก็เลยไม่ได้สนใจแหละนะรัตนะอันประเสริฐเท่านั้นเลยนะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้นพึ่งกรรมเท่านั้นพึ่งศีลเท่านั้นพึ่งทานเท่านั้นถ้าใครอยากได้บุญด้วยก็ขอให้อนุโมทนาเอาเองนะแต่ไม่ใช่จะมาเบียดเบียนกันคนที่มาเบียดเบียนก็จะแพ้ภัยตัวเองไปเพราะผู้ประพฤติธรรมธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมเอ็นไปเองนะนั่นแหละคือผู้ที่เข้าถึงที่พึ่งอันประเสริฐนะ เขาบอกว่าเขานั่งสมาธิครับพระอาจารย์แล้วเข้าสมาธิได้ครับ อืม แต่พอไม่ได้ทำไปหนึ่งอาทิตย์ครับ แล้วกลับมาทำใหม่เขาเข้าสมาธิไม่ได้ครับเขาถามว่าจะใช้เวลาในการเข้าสมาธิเนี่ยอีกกี่อาทิตย์ครับ ไม่รู้ ไม่มีสลากบอกนะไม่มีสูตรบอกนะไม่รู้หรอกมันอยู่ที่คนลงมือทำนะทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆฝึกตัวเองไปเรื่อยๆฝึกสติฝึกสมาธิไปเรื่อยๆเวลามันเป็นของมัน เราไปถามว่าเมื่อไหร่ไม่มีทาง ต้องถามอยู่อย่างนั้นนะมันเลยไม่เป็นสักที เมื่อไหร่เนาะเมื่อไหร่เนาะแต่คนที่ขวนขวายอยู่เนี่ย ไม่ได้ไปรอถามว่าเมื่อไหร่ล่ะท่านเริ่มต้นตั้งใหม่ตลอดตั้งใหม่ตลอดเรียนรู้ใหม่อยู่ตลอดเรียนรู้ใหม่อยู่ตลอดไม่ได้ไปถามว่าเมื่อไหร่ก็เลยไม่รู้จะตอบว่ายังไงนะคำถามนี้ตอบยากนะเพราะว่าไม่รู้ เพราะว่าไม่รู้นั่นเอง นั่งมาพอได้30 นาทีแล้วปวดขามากจะผ่านตรงนี้อย่างไรคะ ก็เรียนรู้นะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะกลัวคนไม่รู้ว่ายังอยู่ใช่ไหม กลัวไม่รู้ว่ายังอยู่ออกมาเปิดเผยหน่อยอยู่นี่ กับนมัสการพระอาจารย์ทำไมการปฏิบัติกรรมฐานจึงเกิดฤทธิ์ได้ขอรับ เช่น หูทิพตาทิพ อ้วกอ่าได้เจโตปริยฌานขอรับ อ้วกแต่นี่มันอ้วกหมาชัดๆทำไมถึงมีฤทธิ์เหรอ ครับ ฤทธิ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากฌานนะการปฏิบัติทั้งหลายเนี่ย ถ้าคนปฏิบัติไปเนี่ย ไปรู้จักฌานเนี่ยนะจิตสงบระงับตั้งมั่นเนี่ย มันจะเกื้อกูลให้ได้ฤทธิ์นะมีฤทธิ์มีตาทิพย์หูทิพย์ระลึกชาติหมานี่มันอยู่ง่ายเนาะอ้วกแล้วก็กินต่อได้ด้วยไม่ใช่ธรรมดาเว้ยอ้วกเรากินต่อได้นะอ้วกคนอย่างเงี้ยก็กินอ้วกคนได้อีกต่างหากไม่มีปัญหาเวลาหิวขี้ก็กินได้ด้วยนะหมาตอนเด็กๆกินไดเบิร์ดเลยว่ะโอ้หมาเนี่ยมันคือกินไงหรอวะมันก็มีพวกเปรตนะพวกเปรตเนี่ยมันอยู่ตามส้วมก็มีนะอยู่ตามส้วมคอยกินคอยกินมูดกินคูดกินอุจจาระแบบเนี้ยแหละคอยกินอ้วกคอยกินน้ำลายคนบ้วนน้ำลายมันลุมกันเลยพวกเปรตบางชนิดคอยกินน้ำลายนะคอยกินส้วมคอยกินอุจจาระกินมูดกินคูดพวกเนี้ยนะ
ได้เวลาแล้วเหรอ? ครับ โอเค วันนี้ก็ สมควรกับเวลาแล้วเนาะ ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันทุกท่านเนาะ จนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่าน ทุกคนเทอญ สา